ส่งซอนย่าค่ะไปโรงเรียนไทยนะคะ กินข้าวบนรถไฟค่ะ อันนี้คือไก่งวงย่างนะคะ แล้วก็ข้าวเหนียวค่ะ กินข้าวเหนียวกับไก่งวงย่างนะคะ นี่ไก่งวงด้วยลูกเตอร์กี้เฮีย Okay, then just put it all in. ฮะ Put it all in. It's alright like that กินข้าวเหนียวกับไก่งวงย่างนะคะ ไก่งวงก็ทำใส่ถุงมาให้นางแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีซอสเนาะ จะมีซอสให้นางนะคะ เด็กหิวนะคะ พอหรือยัง นั่นแหละ เอาไก่งวงนั้นดิปซอสค่ะ นั่นแหละ You like turkey? Morning customers, this is your central service. Sorry, this is your Hornsby service. Next stop is Blacktown. Please change at Blacktown for your T5 Leppington services and your T1 Richmond services. Next stop is Blacktown followed by Seven Hills. This is your Hornsby service.